จะมาเรียนรีแอคนะครับทาปิกาบูของพี่ไมเคิลสันปังปิกปังปิกปังปิกบูเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ้งปุ้งปุ้งจะไรอย่างนี้เลยโอ้ยสุดยอดครับซับอย่าลืมกดซับโอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีแอคเกี่ยวกับเทคนิคกล่าวชื่อขึ้นเลยทุกคนแบบโอ้รุ่นบิ๊กรุ่นระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่แบบนู้นยุคเกือบนู่นแหละหลัง90นิดนึงนะครับฉะนั้นทุกคนก็คงได้ดูเนาะคนนี้ครับมวยสากลเป็นมวยสากลที่ทุกคนต้องแบบพูดถึงนะทุกคนโอ้ยสุดยอดครับเขาคนนั้นคือไมเคิลสันรู้จักไหมไมเคิลสันรู้จักไหมผมชอบมากเลยครับผมชอบมากเวลาดูเขาต่อยนะครับโอ้โหสเต็ปและการแบบลีลาของเขารู้สึกแบบโอ้โหมันจัดจ้านมันรู้สึกแบบไม่ใช่แค่หมัดหนักอย่างเดียวนะมันเทคนิคและการชกแล้วทุกคนแบบเวลาชกแต่ละครั้งทุกคนต้องหยุดทำงานหยุดรถหยุดอะไรต้องดูครับนะครับแล้วก็จะมาบอกแบบเทคนิคบางเทคนิคนะครับที่มันเป็นท่าเขาเรียกว่าเป็นท่าออริจินอลเป็นท่าที่คนพูดถึงเยอะนะครับเขาเรียกว่าท่าพิกาบูรู้จักไหมพิกาบูนะครับพิกาบูเป็นท่าที่แบบการโยกสเต็ปการแบบสไตล์ของเขาก็เลยชอบไงก็เลยบอกจะมาเรียนรีแอคนะครับทาปิกาบูของพี่ไมเคิลสันว่าเฮ้ยท่านี้มันสมควรที่แบบใช้ในช่วงไหนนะครับเวลาไปชกกับเพื่อนแต่ว่าไมเคิลสันเวลาไปชกนะเขาจะไปชกแบบตัวบักเอฟแบบว่าไมเคิลสันเขาก็ตัวใหญ่แล้วใช่ไหมแต่พอเขาไปชกก็คือแบบเจอตัวใหญ่ๆกว่าหรือสูงกว่าอะไรเงี้ยเวลาเขาชกเนี่ยเห็นไหมหมัดเขาจะตั้งเงี้ยเด็กก็เรียกว่าท่าพิกาบูแล้วก็เดินอะไรเงี้ยยกโป้งลำตัวอะไรเงี้ยคือชอบไงเวลาเราไปซ้อมมวยเวลาเรามาซ้อมปุ๊บเราก็เอาท่าพิกาบูแบบมาเสริมเล่นนะแล้วก็ยกโป้งใช่ไหมยกโป้งปุ๊บโป้งอะไรเงี้ยแต่ก็ทำไม่ชำนาญมันท่าพิกาบูต้นตำรับไมเคิลสันแล้วครับแต่ชอบมากชอบก็เลยมาเรียนรีแอคแบบกับเขาดูนะครับวันนี้เราจะมาเรียนท่าเขาดีกว่ามาเรียนท่าเขาดีกว่าว่าท่าพิกาบูเนี่ยมันจะใช้แบบในรูปลักษณะไหนเราจะใช้เป็นเหมือนเขาหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับโอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มานะครับดูแต่งชุดอุปกรณ์พร้อมนะครับนี่ดูเหมือนมวยสากลเลยจะมวยสากลก็จะใส่ชุดอย่างนี้แหละครับมีรองเท้ามีกางเกงแบบไม่ใช่กางเกงในมวยไทยนะเกงมวยสากลด้วยนะยาวๆแล้วก็มีนวมชกได้แล้วมาแต่งตัวครบชุดแล้วครับเราจะมานะครับเรียนเทคนิคท่าพิกาบูเนี่ยเขาทำนี้จริงๆเขาต้องเข้าเร็วออกเร็วนะไม่ได้สั่งเขาใช้งานได้จริงๆนะพอยกปุ๊บหมัดเขาขึ้นปุ๊บยกปุ๊บปัดปุ๊บหมัดปุ๊บอย่างนี้เลยนะเขาจะเวียงหมัดปังอย่างเงี้ยพลังหมัดยิ่งแรงด้วยยิ่งตัวเวียงปุ๊บคุณนี่ไปปุ๊บชั่วเข้าไปก็ชั่วเข้าไปอย่างนี้มันก็จะทำให้หมัดเพิ่มพลังเกิดขึ้น2แรงบวก3แรงบวกไปเลยนะครับยิ่งตัวสูงๆเนี่ยช่วงหมัดเวียงอย่างเงี้ยนี่เลยแหละครับก็คิดว่านะครับเท่าที่ผมได้เรียนศึกษามาคันสเต็ปนะครับบางครั้งนะครับไมเคิลสันก็จะชอบการมวยอย่างนี้นะครับปิดคางเขาจะโยกเนี่ยเขาจะย่อนะครับโยกครั้งแรกเขาจะย่ออย่างนี้เนาะเขาโยกปั๊บเหมือนขาก็โยกไปด้วยปั๊บเนี่ยเขาก็จะกระโดดเป็นสเต็ปปังฟับโยกมาถึงข้างหลังละนะเฮ้ยกล้องอย่ากลัวดิเก่งท้องรอแล้วนะแค่ทำท่าเฉยๆมันก็โยกฟับผมคิดว่าตอนที่เขายังไม่ถึงตัวนะเขาจะโยกแบบตามสเต็ปปักพอจะถึงตัวปุ๊บเขาจะยกฟับมาปุ๊บเห็นไหมแล้วก็โดดมาถึงตัวฟับจะอย่างเงี้ยถ้าเกิดตามไม่ทันก็ปุ้งลงท้องปุ้งขึ้นหน้าปุ้งเรียบร้อย
ผมต้องใส่เฮดการ์ดด้วยไหมล่ะพี่ เฮ้ยมือกล้องใช้เฮดการ์ดด้วยเอาเฮดการ์ดไม่ใส่หน่อย เฮ้ย เร็วๆไม่งั้นมือกล้องไม่รอดโดนแม่งอย่างเดียวอะฮะปุ๊บโผล่ปังปุ๊บปังแม่งมันโดนแน่นอน ได้แล้ว โอ้ยแต่แล้ว คอนเทนต์แม่ง ก็ไม่ได้ การโยกเนี่ยมันจะโยกให้มันสุดไงโยกปุ๊บมันก็นั่งลงปุ๊บมันโผล่ว่าเพมเหมือนเวลาคนพวกโดนคุกมาปุ๊บเขายกลงปุ๊บเนี่ยมันมาถึงตัวแล้วมาปุ๊บโดนปังเนี่ยฮะยิบมานะแต่ว่าขาเนี่ยก็ต้องก้าวด้วยนะ ขาเลย เนี่ยครับหมักเขาจะหนีไปแล้วปุ๊บเวลาเขาจะเข้าถึงแบบประชิดตัวเขาจะปังจะถึงตัวเร็วมากนะผมไปเรียนรู้มาเขาทำอย่างนี้มาเราจะมาลองดู ผมว่าพี่ลองเยอะแล้ว เวลาการมวยครับความมาปุ๊บเร็วๆปล่อยความมานี่เห็นไหมไม่ได้ถึงฟุ่มเนี่ยปังโอ้ยเนี่ยมันจะอย่างนี้เลยเวลาเขาแบบว่าไล่คู่ต่อสู้ต่อยนะไล่ไปมาฟุ่มต่อยไล่มาฟุ่มเนี่ยปุ้งจะไล่อย่างนี้เลยนะครับอันนี้ภาพแบบช้าๆปุ้มเนี่ยเห็นไหมเขาจะกล้าแบบปุ๊บปิกาบูปังปิกบูเนี่ยปิกาบูปังโอ้เดี๋ยวพักเหนื่อยเนี่ยครับว่าแต่ว่าเขาต้องใช้สเต็ปแล้วก็ใช้แรงเยอะเพราะช่วงสเต็ปแล้วก็ช่วงโยกตัวเข้าไปเนี่ยเขาต้องใช้แบบความเร็วให้มันเร็วที่สุดเพื่อที่จะให้คู่เวลาช่วงคู่จะสู้เขาคุกมานะไม่ค่อยโดนปุ๊บเขาจะหลบหมัดปุ๊บเขาจะถึงตัวเลยเห็นไหมปล่อยปุ๊บเขารู้แล้วจังหวัดหมัดเหมือนกับปุ๊บนี่เขาจะโยกอย่างนี้พอพวกนี้ยับเขาจะโยกหลบหมัดยับปุ๊บเนี่ยพอเขาโดนต่อยฮุกมาเขาโยกปุ๊บถึงตัวเลยปังมันเร็วกล้องจับความเร็วทำงานไม่ทันหรอกเพราะว่ามันเร็วแล้วเราได้เรียนรู้มานะครับมันก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนระดับโลกเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าทุกคนที่เขาเก่งหรือว่าเป็นระดับออโรหรือว่าระดับโลกเนี่ยเขาจะมีเทคนิคของเขาในสไตล์ของเขาแล้วก็เป็นแต่ว่าเวลาช่วงเขาโยกตัวนะเท่าที่ผมได้เรียนศึกษามาหมัดเขาต้องไปได้ด้วยนะพอโยกปุ๊บเนี่ยเหมือนเขาเวียงสวิงหมัดนี่เขาจะไปได้ของเขาเลยครับเพื่อที่จะต่อปุ๊บแล้วเขาหลบหมัดของคู่ต่อสู้ปุ๊บหมัดเขาปุ๊บนะมันจะเร็วมากนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับว่าการต่อยหมัดไม่ใช่ป่ะเฮ้1 2ไม่ได้ครับการต่อยหมัดมันต้องมีสเต็ปปังปุ๊บปังปุ๊บปังปุ๊บปังนี่ก็เป็นท่าพิกาบูนะครับในเป็นท่าแบบตำนานไปแล้วนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆที่อยู่รุ่นอายุสัก3-40-50ขึ้นไปนะครับก็ได้ดูผลงานของไมค์ ไทสันนะครับแล้วก็ดูเชิงของการชกของไมค์ ไทสันไปผมก็คิดว่าทุกคนคงนึกออกนะครับค่าต่างๆการต่อยควานต่างๆแล้วก็ได้ดูไปแล้วนะครับก็เป็นเทคนิคนะครับของนักมวยระดับโลกนะครับที่เราเอามาเรียนศึกษากันให้ทุกคนได้เห็นนะครับแล้วก็ท่านใดที่แบบอยากไปเรียนต่อยแบบธรรมดาอยู่ไม่รู้จะเรียนก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับว่าเฮ้ยการโยกมันต้องมีโยกหลบอะไรต่างๆไปฝึกคนดูว่ามันจะใช้ได้ผลไหมนะครับไม่ใช่ว่าต่อยได้แต่ว่าพอเราเวลาคู่ต่อสู้ออกอาวุธโต้เราจะสามารถที่จะหลบได้ไหมหลบคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อยหลบคู่ต่อสู้แล้วก็สามารถทำคู่ต่อสู้ได้ด้วยมีเทคนิคของมันครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะให้เราไปเอาเทคนิคคนไหนมานำเสนอแล้วก็มาเรียนรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเราจะอ่านแล้วก็เราจะไปเอาศึกษาเทคนิคของแต่ละท่านหรือว่าแบบเทคนิคไม่ใช่แค่อะไรต่างเทคนิคที่เกี่ยวกับศิลปะนะครับเอามาศึกษาแล้วก็เอามา
โชว์ให้เพื่อนๆได้ติดตามได้นะครับก็ท้ายก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดซับสไครต์แล้วก็กดแชร์นะครับที่เราได้ให้ทุกคนได้ติดตามนะครับเราก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆนะครับหรือว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ติดตามเรื่องเกี่ยวกับอะไรไม่เกี่ยวกับนุ่งมวยก็ได้เอาแบบฮาๆหรือว่าเอาแบบจริงจังหรือเอามีวิชาการก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กันเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมาก Ladies and gentlemen, welcome to Bonchao Mek Gym and the Matang in the Chiang Mai Chao. Yeah!